ใครชอบ Grand Seiko หน้าปัดสีพิเศษที่เป็น Limited Edition แต่ราคาไม่แรงต้องดูคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมดิจากรายการทำแมชชีนมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับครับพอพูดถึง Grand Seiko ผมนึกถึงอย่างแรกเลยคือ craftsmanship คุณภาพในการผลิตของหน้าปัดเรื่องของเครื่องยนต์กลไกคือทุกอย่างที่เป็นนาฬิกาเนี่ย Grand Seiko เนี่ยเขาก็คือเป็นระดับโลกจริงๆนะครับคราวนี้หลายๆคนที่เริ่มสนใจนาฬิกาเนี่ยตอนแรกเราก็อาจจะดูนาฬิกาทั่วไปแต่พอลองลงลึกไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นความต่างระหว่างนาฬิกาที่มันเป็น craftsmanship ระดับโลกเนี่ยกับนาฬิกาที่เป็นระดับแมสเนี่ยเราจะเริ่มเห็นชัดหลายๆคนก็จะมองหานาฬิกาเหล่านี้นะครับซึ่งคืออันนี้ผมแนะนำนะว่า Grand Seiko เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ควรจะต้องไปดูและนาฬิกากลุ่มที่เป็นอย่างเงี้ยที่เป็นระดับไฮเอนด์ที่เป็นระดับลักชัวรี่หรือว่าที่เป็นระดับคราฟต์แมนชิพแบบนี้เนี่ยมันจะต้องไปลองด้วยตัวเองคราวนี้พอพูดถึง Grand Seiko เนี่ยโดยเฉพาะถ้าบอกว่าตัวที่มันควรจะสะสมก็ควรจะเป็นพวก Limited Edition ทั้งหลายใช่ไหมฮะหลายๆเรือนเนี่ยราคามันก็จะค่อนข้างแรงแล้วโดยเฉพาะใครที่ชอบหน้าปัดสีแปลกๆเนี่ยอย่างเช่นสีแดงอมส้มๆคล้ายๆกับคลิปที่แล้วที่เราทำไปนะครับตัวนั้นเนี่ยอลังการมากสวยมากบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเยอะไปไหมมันใหญ่ไปไหมใส่ไม่ได้เพราะมันเรือนมันใหญ่มากอะไรเงี้ยชอบหน้าปัดสีแบบนั้นแต่ว่ามันไม่ไหวทั้งเรื่องของขนาดทั้งเรื่องของฟังก์ชันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของราคานะครับวันนี้ผมก็เลยมี Grand Seiko อีกเรือนหนึ่งซึ่งเป็น Limited Edition ที่สวยเหมือนกันหน้าปัดเนี่ยสีเป็นโทนเดียวกันเพราะเขาออกมาเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปีของเครื่อง 9R ของ Grand Seiko นั่นเองนะครับและนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากฤดูใบไม้ร่วงของเทือกเขาโฮทากะเรือนนี้มีชื่อว่า SBGA 499นะครับหรือเราเรียกกันว่าเป็นโฮทากะออทัมนะครับก็สังเกตดูอย่างแรกเลยที่สะดุดตาที่สุดนะเป็นหน้าปัดนะหรือไม่ก็จะเป็นเคสของตัวเรือนเคสของตัวเรือนนี้เป็น Grand Seiko ที่เป็นคลาสสิกอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ทำให้โดดเด่นมากคือหน้าปัดนะครับนั่นคือสีของหน้าปัดนั่นเองอย่างที่บอกว่าหน้าปัดเรือนนี้เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทือกเขาโฮทากะช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับที่นั่นเนี่ยในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยใบไม้มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีออกแดงส้มแล้วก็ในช่วงที่เป็นพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกเนี่ยสีที่มันไปปะทะกับภูเขาก็จะเป็นสีออกแดงอมส้มแบบนี้นะครับซึ่งเขาเอาแรงบันดาลใจนั้นเนี่ยมาทำตัวนี้เช่นกันเหมือนกับโตเกียวไลออนนะครับหน้าปัดเรือนนี้เลยสวยมากๆนะครับคือผมต้องอธิบายก่อนนะด้วยความที่สีมันเนี่ยจะพูดว่าเป็นสีอะไรดีคือจะให้คำจำกัดความของสีเนี่ยว่ามันเป็นสีแดงเป็นสีแดงอมส้มหรือว่าจะเป็นสีน้ำตาลแดงดีอะไรเงี้ยผมว่ามันค่อนข้างจะเป็นน้ำตาลอมแดงอย่างนี้ดีกว่าสิ่งที่ผมเห็นเวลามันสะท้อนแสงนะมันก็เลยทำหน้าปัดเรือนนี้มันเป็นสีที่แปลกมากคือเราลองนั่งนึกนะหน้าปัดที่เป็นสีแบบนี้แทบจะนึกไม่ออกในนาฬิกาข้อมือที่มีขายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่หานาฬิกาที่สีไม่เหมือนเรือนอื่นๆหรือว่าเรามีคอลเลกชันสีอื่นๆเยอะแล้วอยากได้สีที่มันไปแมทช์กับชุดของเราที่เป็นสีออกเอิร์ธโทนบ้างหรือชุดที่เป็นสีแดงบ้างเงี้ยเรือนนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับแล้วตัวหน้าปัดเนี่ยสีที่เขาทำเนี่ยมันจะออกเงาเหมือนมุกมันไม่ได้เป็นซันเรย์หรือว่าซันเบิร์สฟินิชแต่อย่างใดนะครับมันจะเงาสว่างนะครับแล้วมีความชินเมทัลลิกนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เป็นเม็ดเมทัลลิกที่เราเห็นเลยนะครับผมว่าเขาทำได้สวยมากนะเดี๋ยวเรามาดูสเปคของเรือนนี้กันนะครับ Grand Seiko SBGA 499เรือนนี้เนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 40.2 มิลลิเมตรนะครับลักทูลักอยู่ที่ 48.5 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็มีความหนาอยู่ที่ 12.8 มิลลิเมตรนะครับถือว่าเป็นนาฬิกาทรงเรียกว่าทันสมัยดีกว่าไม่ได้เป็นแนวเดรสแบบบางๆแบบเครื่องไขลานนะครับยังทำได้ค่อนข้างเนียบอยู่ก็คืออยู่ที่ 12.8 มิลนะครับตัวสายเนี่ยจะเป็น 19 มิลนะครับเผื่อใครแบบว่าในอนาคตอยากจะเปลี่ยนสายหนังอะไรเงี้ยเป็นสายหนังสีแบบผมว่าเข้ามากนะถ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะน้ำตาลแบบหรือว่าสีเบอร์กันดีอะไรเงี้ยก็จะเข้ากับเรือนนี้มากๆนะครับหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นสีแดงอมน้ำตาลตรง12นาฬิกาเนี่ยก็จะมีโลโก้ของ Grand Seiko อยู่ซึ่งมันก็เข้ากับหน้าปัดแดงอันนี้มันเป็นดีเทลเล็กๆน้อยๆคือโดยปกติเนี่ยสมมตินาฬิการุ่นเดียวกันหน้าปัดหลายๆสีเนี่ยปกติเนี่ยไอ้พวกโลโก้ที่แอพพลายลงไปหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะใช้แบบเหมือนกันทุกรุ่น
อาจจะเพื่อประหยัดต้นทุนบ้างอาจจะเพื่อง่ายในการทำงานในการผลิตบ้างอะไรเงี้ยแต่แกรนด์ไซโก้เนี่ยผมว่าเขาเลือกแมทชิ่งสีได้ค่อนข้างใส่ใจนะเพราะอย่างตัวโลโก้แกรนด์ไซโก้ที่เป็น GS ที่12นาฬิกาเนี่ยเขาก็ใช้สีเป็นสีโรสโกลด์อ่อนๆเลยนะครับซึ่งมันจะไปแมทช์กับสีของ power reserve meter นะครับที่อยู่ตรงบริเวณ7นาฬิกานะครับซึ่งจะออกเป็นสีโรสโกลด์อ่อนๆเหมือนกันซึ่งไอ้สีเนี้ยมันเข้ากับหน้าปัดที่เป็นสีแดงเทือกเขาโฮตากะนี้มากๆนะฮะผมมานั่งนึงนะสมมติเขาทำเป็นสีเงินหรือเขาทำเป็นสีขาวเหมือนในเรือนอื่นๆที่เป็นหน้าปัดสีอื่นเนี่ยมันจะดูขัดชอบกลอยู่แต่ทำอันนี้แล้วมันดูสวยมากนะครับข้างล่างตัว GS ก็จะมีคำว่า Grand Seiko นะครับแล้วก็ตัวตรง3นาฬิกาก็จะมีวันที่นะครับซึ่งเป็นพื้นสีขาวตัวหนังสือสีดำนะครับตัวหลักชั่วโมงก็จะมีการขัดแต่งเหลี่ยมมุมที่ทำให้มันเล่นแสงได้สวยมากเนี่ยขนาดตอนที่ผมกำลังมองอยู่เนี่ยแล้วเราขยับข้อมือไปมาเราจะเห็นเลยว่ามันแบบเหลี่ยมมุมต่างๆที่เขาทำไว้เนี่ยมันเล่นกับแสงได้สวยมากๆนะครับคือมันไม่ได้เล่นแสงเหมือนเป็นเพชรหลักเพชรหรืออะไรเงี้ยซึ่งบางทีเรารู้สึกมันเยอะเกินไปอันนี้เวลาเรามองเหมือนแบบมันก็คือเป็นหลักธรรมดาแต่ว่าเวลาเราขยับข้อมือมันเหมือนมันมีชีวิตขึ้นมาซึ่งอันนี้มันเป็นงานดีเทลเล็กๆน้อยๆที่ช่วยได้นะครับชุดเข็มนะครับก็จะเป็นเข็มดาบที่มีการขัดแต่งขอบมุมนะฮะเพื่อให้เล่นแสงเช่นกันนะครับอย่างชุดเข็มเนี่ยตัวด้านท็อปของเขาเนี่ยเขาก็จะเป็นขัดแบบขัดด้านแล้วเขาก็จะมีการลบเหลี่ยมนะครับที่คล้ายๆกับการรับมีดอย่างนี้ดีกว่าส่วนตรงที่เป็นตัวที่เขาลบเหลี่ยมทำให้มันคมเนี่ยก็จะเป็น polish ที่เงาเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เวลาเรามองเข็มของเรือนนี้มันเหมือนเรามองแบบมีดแพงๆแล้วเหมือนเรามองแบบดาบซามูไรสวยๆอันนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเล่นแสงมันดูคมตรง6นาฬิกาเนี่ยก็จะมีคำว่า Spring Dive นะครับบอกอยู่เพื่อบอกว่าเครื่องรุ่นนี้คือเครื่อง Spring Dive นะครับซึ่งถึงแม้เราจะไม่ได้อ่านตรงนี้ว่า Spring Dive เนี่ยเราเห็นการเดินของเข็มวินาทีเนี่ยโอ้โหเราก็รู้แล้วนี่คือเครื่องที่สุดยอดมากๆคือเข็มวินาทีของเรือนนี้มันเหมือนมันไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆไหลเรื่อยๆมันไม่ได้เหมือนกับมันเดินใครที่ชอบแบบนั่งดูนาฬิกาเนี่ยหรือดูเข็มวินาทีของนาฬิกาเนี่ยถ้าเป็นนาฬิกาพวกวินเทจเราจะเห็นมันค่อยๆเดินแบบเป็นสเต็ปแต่เป็นสเต็ปที่แบบถี่พอสมควรนะจนกระทั่งเรื่องรุ่นใหม่ขึ้นก็จะเดินสมูทขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าสปริงไดฟ์เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเราดูด้วยตาเปล่าอย่างนี้นะมันเหมือนมันแบบมันไหลกวาดไปเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากๆในนาฬิกายี่ห้ออื่นอันนี้ต้องบอกเลยใครที่ชอบเครื่องยนต์กลไกใครที่ชอบมานั่งดูเนี่ยหลายคนบอกว่ามันคือเข็มสะกดวิญญาณเนาะมันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเรานั่งมองมันแล้วมันแบบโอ้โหมันเนียบมันทำให้คือบางคนบอกก็แค่เข็มที่มันเดินมันจะอะไรนักหนาแต่ว่าในการที่เข็มมันเดินแบบนี้มันทำให้ภาพรวมของนาฬิกาเนี่ยมันดูเนียบขึ้นซึ่งจริงมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกันถ้าถามผมมันเหมือนคนที่มีบุคลิกที่แบบแต่งตัวดีเรียบร้อยเป็นคนที่เดินนุ่มนวลท่าเดินสวยเงี้ยมันทำให้ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันดูเนียบไปหมดเลยอันเนี้ยมันความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วตัว power reserve เนี่ยที่เขาทำเป็นสี rose gold อ่อนๆเนี่ยแล้วเขาก็จะมีตัวสเกลที่บอกตัวระดับของ power reserve นะครับแต่ตัวสเกลแล้วก็ตัวทั้งหมดเนี่ยเขาทำเป็นเหมือนพัดญี่ปุ่นเลยคือผมรู้เขาตั้งใจมานะแต่ความรู้สึกผมเพราะว่าด้วยสเกลเนี่ยมันสเกลมาเป็นพัดเขาสามารถที่จะทำให้เป็นสเกลแบบควอเตอร์ได้ซึ่งมันก็จะไม่เหมือนพัดหรือเขาจะทำสเกลให้เป็นแบบเหมือนครึ่งวงกลมก็ได้ซึ่งมันก็จะไม่เหมือนพัดแต่เขาทำสเกลประมาณเนี้ยมันเกินควอเตอร์มานิดนึงเนี่ยแล้วมันทำให้รูปทรงของมันเนี่ยเหมือนพัดญี่ปุ่นเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันทำให้หน้าปัดเลยเนี่ยมันดูมีเสน่ห์มากขึ้นเพื่อนๆลองนึกว่าถ้าเกิดมันเป็นหน้าปัดสีแดงเฉยๆโอเคมันเด่นประมาณนึงนะแต่พอมันมี power reserve ที่เป็นลักษณะพัดญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เรือนนี้มันดูน่าสนใจมากขึ้นคือใครเห็นเนี่ยนะก็ต้องแบบเฮ้ยนี่คืออะไรนึกว่าสติกเกอร์อะไรติดอยู่นึกว่าเป็นโลโก้นึกว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันคือ power reserve ซึ่งอันนี้ผมชอบนะส่วนตัวในการแมทสีนะครับโอเคมาพูดถึงตัวเรือนกันบ้างนะครับตัวเรือนเป็น stainless steel นะครับมีการขัดแต่งมาค่อนข้างเนียบมากตามสไตล์ของ Grand Seiko อยู่แล้วนะครับเรือนนี้มันจะเป็นนาฬิกาที่เป็นกึ่งสปอร์ตกึ่งเดรสแล้วมันจะเรียกว่าเป็นอะไรเนี่ยเป็นเหมือน everyday use ใส่เนียบก็ได้ใส่ลุยหน่อยก็ได้นะครับ
ตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นขัดเงาเกือบทั้งหมดนะในตัวนาฬิกานะครับตัวเม็ดมะยมนะครับก็จะมีการแกะสลักนะครับตัว GS นะครับอยู่ตรงเม็ดมะยมนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยจะมีการขัด2แบบนะครับก็คือด้านบนเนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการขัดแบบ hairline finish นะครับโดยที่เขาเพิ่มความหรูหราตรงขอบของข้อกลางนะครับเขาจะเป็นการขัดเงาเพื่อให้มันเห็นมิติของสายมากขึ้นและที่สำคัญเนี่ยมันจะไปเข้ากับการขัดเงาของทั้งตัวขอบเบเซลแล้วก็ตัวเรือนทั้งหมดนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยตัวสายเนี่ยเป็นตัวที่มันโดนขูดขีดเยอะที่สุดอ่ะการที่เขาเลือกใช้การขัดแบบแฮร์ไลน์เป็นหลักเนี่ยแทบทั้งเส้นเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อให้มันแมทช์กับตัวเรือนที่มันเป็นการขัดเงาแบบโพลิชเนี่ยเขาก็เลยต้องมีการเสริมตัวขัดเงาบริเวณข้อกลางด้วยซึ่งก็ทำให้มันยังเข้ากับตัวดีได้ดีอยู่และอีกอย่างนึงเนี่ยการที่ตัวข้อกลางมันเป็นเส้นข้างๆเนี่ยมันก็จะไปเข้ากับตัวที่เป็นอินเด็กซ์ของนาฬิกาที่เป็นขีดๆด้วยเช่นกันนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นบานพับนะครับแบบ T shape นะครับซึ่งทำจากสเตนเลสสตีลที่หนามากนะครับอย่างที่บอกนาฬิกาแพงๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะให้บานพับมาแบบนี้นะเพราะว่าอย่างแรกเลยคือมันแข็งแรงมากมันไม่ได้เป็นเหล็กบางๆ2แผ่นประกบกันแต่มันเป็นเหล็กที่หนามากคือเราจับดูเราจะรู้เลยแล้วเวลาเขาทำร่องไว้ตรงกลางเนี่ยเวลามันพับรวมกันมาเนี่ยมันก็จะทำให้ความหนาของเหล็กไม่ได้เพิ่มคือมันไม่เหมือนเหล็ก2ชั้นมาประกบกันมันเหมือนเหล็กที่ประกบกันแล้วเหลือแผ่นเดียวแต่ยังได้ความแข็งแรงมากๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเขาเลือกใช้วิธีนี้มีปุ่มกดคลายล็อกนะครับอยู่ทั้ง2ด้านเวลาเปิดเข้าเปิดออกก็จะง่ายมากแล้วก็ที่สำคัญคือแน่นหนามากๆแล้วก็ตัวบัคเกิลก็จะมีแกะสลัก GS อยู่เช่นกันนะครับคราวนี้มาดูฝาหลังนะครับเขาจะเป็นโชว์เครื่องนะเป็น Sapphire Case Back ซึ่งไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับแกรนด์ไซโก้งานฝีมือเนียบอยู่แล้วนะครับเครื่องข้างหลังก็จะถูกขัดแต่งมาเป็นอย่างดีเนียบมากๆนะครับก็จะให้เห็นกลไกข้างในมีการขัดแต่งที่เป็นลวดลายนะครับแล้วก็ตัวโรเตอร์เนี่ยเขาก็จะมีสกรีนคำว่า GS แล้วก็ Grand Seiko ที่เป็นสีน้ำเงินอยู่ด้วยนะครับและด้วยความที่เรือนนี้นะพิเศษเป็น Limited Edition นะครับตรงฝาหลังเนี่ยเขาก็จะมีการสกรีนคำว่า Limited Edition ไว้ด้วยนะครับโดยที่จะมีบอกด้วยนะครับว่าเป็นเรือนที่เท่าไหร่นะครับจากทั้งหมด 1,300 เรือนทั่วโลกนะครับเรือนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นออกแนวกึ่งเดรสนะแล้วก็ตัวเม็ดมะยมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบขันเกลียวแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าได้เรตติ้งกันน้ำถึง100เมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเป็นนาฬิกาที่ใส่แบบไม่ต้องระวังเอางี้ดีกว่าจะใส่ไปเที่ยวจะใส่ไปทะเลแต่ไม่ใช่ไปดำน้ำนะหรือใส่ไปลงสระว่ายน้ำนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยได้เลยนะครับเพราะว่าเรตติ้งกันน้ำให้มาถึง10 บาร์หรือว่า100เมตรนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างครบเครื่องพอสมควรนะครับนอกเหนือจากความสวยงามทั้งหมดแล้วเนี่ยทุกคนที่รู้จัก Grand Seiko รู้จัก Spring Dive ก็คงรู้แล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของเรือนนี้อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเครื่องยนต์กลไกนั่นเองนะฮะเรือนนี้นะครับใช้เครื่อง Caliber 9R 65นะครับก็อย่างที่บอกเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปีของเครื่อง 9R นะครับและเครื่อง 9R เนี่ยคำว่า Spring Dive เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วการเดินที่สมูทมากๆการเดินที่เที่ยงตรงมากๆที่มัน Amazing คือมันเที่ยงตรงถึงระดับบวกลบ15 วินาทีต่อเดือนเท่านั้นนะครับก็คือวันหนึ่งเนี่ยบวกลบไม่เกิน1วิคือปกตินาฬิการะดับโลกเนี่ยก็บวกลบกันอยู่5วินาที6วินาทีนะครับแต่ Grand Seiko เนี่ยไปไกลมากก็คือบวกลบเพียงแค่ไม่ถึง1วินาทีต่อวันหรือ15วินาทีต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับอันเนี้ยคือถามว่าเราซื้อ Grand Seiko เพราะอะไรคือ craftsmanship อันหนึ่งอันแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีของเครื่องยนต์กลไกเนี่ยเป็นอันหนึ่งที่ถ้าใครชอบเรื่องพวกนี้คือแบบมันคือที่สุดแล้วจริงๆนะครับและก็ยังสำรองพลังงานได้ถึง72ชั่วโมงนะครับโดยที่ข้อดีก็คือเรามี power reserve อยู่ตรงบริเวณ7นาฬิกาด้วยสมมตินะเราบอกว่าเราทำงานเราใส่เรือนเนี้ยจันทร์ถึงศุกร์อะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์เราอยากใส่นาฬิกา casual นาฬิกาสปอร์ตบ้างอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยคือถ้าลานมันเต็มเนี่ยหยิบมาใส่ต่อได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าลานจะหมดเดี๋ยวเรามาดู Grand Seiko Hotaka Autumn นะครับที่เป็นตัว Limited Edition นะครับครบรอบ 20 ปีของเครื่อง 9R นะครับบนข้อมือของผมนะครับครับและนี่คือ Grand Seiko Hotaka Autumn บนข้อมือของผมนะครับข้อมือของผมเนี่ยอย่างที่บอกนะเส้นรอบวงอยู่ที่ 6.75 นิ้วเนาะนาฬิกาเรือนนี้เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ40มิลลิเมตรนะครับพูดได้เลยว่าพอดีนะครับไซส์นี้นะสำหรับผมนะคือพอลักทูลักเนี่ยมันไม่ได้ยาวเกินไปประมาณ48มิลเนี่ย
แล้วด้วยความที่เขาเทปเปอร์สายลงมาเนี่ยให้หัวสายอยู่แค่19มิลเนี่ยมันก็เลยทำให้เวลาใส่เนี่ยมันจะเป็นฟีลลิ่งของนาฬิกาที่ดูกึ่งจะมีความวินเทจนิดหนึ่งคือมันเป็นนาฬิกาที่ดูอ่อนช้อยมันไม่ได้เป็นนาฬิกาที่ดูสปอร์ตไม่ได้นาฬิกาที่ดูคมเข้มตัวลักเนี่ยเขาก็โค้งลงมาพอดีกับข้อมือนะครับมันก็เลยทำให้มันโอบรับข้อมือมันไม่ได้ดูกลางออกมานะครับแล้วก็เวลามันอยู่บนข้อมือจริงๆเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนชอบนาฬิกาหน้าปัดสีออกแดงสีส้มอะไรอย่างนี้อยู่แล้วโดยพื้นฐานนะแล้วยิ่งพอดูนาฬิกาเฉยๆเนี่ยนาฬิกาเปล่าๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบมันจะใส่ได้ไหมอะไรเงี้ยมันดูเยอะไปไหมเฮ้ยแต่พอมันมาอยู่บนข้อมือมันใช่เลยไม่เหมือนกับความเป็นคนเอเชียผมรู้สึกนะเรามีเม็ดสีผิวสีเหลืองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นโทนที่มันมีสีเหลืองอยู่ด้วยเนี่ยมันจะเข้ากับเราได้ดีไม่ว่าจะเป็นสีออกแบบเขียวที่มันโทนเหลืองอยู่อย่างยกตัวอย่างนาฬิกาหน้าปัดน้ำเงินเนี่ยมันอาจจะแบบเวลามันอยู่บนข้อมือคนที่เป็นฝรั่งผิวขาวเนี่ยมันจะยิ่งดูไบรท์มากเข้าไปอีกเพราะมันไปเข้ากับสีผิวของเขาอะไรเงี้ยแต่ของเราเนี่ยผมว่าโดยเฉพาะคนที่ผิวสีอาจจะเป็นผิวสีแทนผิวสีแบบออกแดงๆนิดนึงหรือเป็นคนไทยเป็นคนเอเชียเนี่ยเฮ้ยผมว่าสีนี้ใส่สวยเลยคือผมรู้สึกเลยว่ามันเข้ากับสีผิวของคนเอเชียมากๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าเราแต่งตัวในโทนสีเดียวกันเนี่ยโอ้ยผมมันแมทช์มากพุ่งตรงนะผมว่าพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยสวยกว่าจับอยู่เฉยๆตอนที่ผมดูอยู่เงี้ยผมว่ามันก็สวยดีแต่มันไม่ได้รู้สึกว่ามันสวยมากเท่ากับเวลาใส่อยู่บนข้อมืออันนี้คือความรู้สึกของผมนะครับคราวนี้มาว่ากันที่ราคานะฮะอย่างที่บอกแกรนด์ไซโก้ไม่ได้เป็นนาฬิกาที่ราคาถูกอยู่แล้วนะทุกคนรับทราบกันอยู่แล้วแต่ว่าบางเรือนก็จะแพงมากแต่อย่างเรือนนี้เนี่ยใครที่ชอบความเรียบนะครับไม่ได้อยากได้ฟังก์ชันเยอะขนาดนั้นไม่อยากได้ความแบบโบขนาดนั้นนะเรือนนี้มาในราคา 200,000 กับ 4,000 บาทนะครับอันนี้คือราคาป้ายนะคือก็ต้องบอกตรงๆว่ามันยังเป็นนาฬิกาที่แพงนะนาฬิกาที่ขึ้นหลักแสนเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาที่แพงกว่าแล้วแต่ถ้าเทียบกับงานฝีมือที่เป็นระดับเนี้ยเทียบกับหน้าปัดที่พิเศษขนาดนี้เทียบกับความเป็น limited edition ขนาดนี้ผมว่ามันคุ้มอย่างที่บอกนะความคุ้มค่าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันอันนี้ไม่ได้นับถึงเรื่องของบัดเจ็ตของแต่ละคนอีกต่างหากก็อยากกลับมาเรื่องเดิมว่าเราซื้อนาฬิกาเนี่ยเราอยากให้ซื้อที่สบายใจอย่าไปซื้อแล้วเป็นภาระเกินไปคือมันนิดนึงได้นะความรู้สึกผมคือแต่ว่าอย่าเอาจนตัวเองลำบากละกันนะครับแกรนด์ไซโก้เรือนนี้เป็นนาฬิกาที่ถ้าใครอยากได้แกรนด์ไซโก้อยู่แล้วมองหาบัดเจ็ตประมาณนี้อยู่เนี่ยผมว่าเรือนนี้ควรไปลองด้วยตัวเองครับก็สำหรับใครที่สนใจแกรนด์ไซโก้เนะก็อย่างเดิมเนาะนาฬิกามันแพงนะควรจะไปลองด้วยตัวเองบางทีเราซื้อเสื้อผ้าไม่กี่ร้อยไม่กี่พันเรายังลองเลยนาฬิกาก็ควรนะครับถ้ามีโอกาสไม่ได้ลำบากเกินไปเนี่ยควรจะไปลองแล้วในการที่เราไปลองเนี่ยเราจะได้เรียนรู้หลายๆรุ่นด้วยแล้วผมเชื่อว่าพนักงานที่เคาน์เตอร์ของแกรนด์ไซโก้ทุกคนเนี่ยก็มีความรู้ดีมากนะครับแล้วก็จะให้ความรู้ให้ข้อมูลแล้วก็สามารถที่จะนำเสนอสิ่งที่เหมาะกับเราได้ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเราไปลองเฉยๆแล้วไม่ซื้อเขาเราไหมอะไรเงี้ยเชื่อผมเดินทุกคนยินดีอันนี้พูดถึงโดยรวมๆนะครับร้านนาฬิกาเนี่ยเขายินดีที่จะต้อนรับลูกค้าให้ไปลองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าใครมีโอกาสไปลองด้วยตัวเองเนาะที่เคาน์เตอร์แล้วก็บูติกของ Grand Seiko นะครับครับสำหรับวันนี้ผมนิดกับรายการ Time Machine ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ